เปิดนะครับเลปายแบนด์จังหวัดสุรินทร์ด้วยแล้วกันครับช่วงนี้ขออนุญาตนะครับให้พวกพี่นะครับวงพาราดอกนะครับได้ตรัสเตรียมนะครับแล้วก็นะครับจะได้มาพบกับนะครับพี่น้องชาวสุรินทร์อย่างแน่นอนครับเอาขอเสียงอยากพบกับพี่พาราดอกหน่อยเจ้าสุดยอดชาวสุรินทร์ด้วยแล้วกันเว้ยช่วงนี้เดี๋ยวให้พวกพี่เตรียมนะครับสักครู่ก่อนแล้วกันครับนะให้พี่น้องนะครับชาวสุรินทร์ของเรานะครับได้ใจเย็นๆก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวได้พบกันอย่างแน่นอนนะครับในค่ำคืนนี้นะครับสำหรับท่านนะครับท่านใดนะครับที่เป็นแฟนคลับนะครับของพวกพี่นะครับวงพาราดอกด้วยแล้วกันนะครับช่วงนี้ขออนุญาตนะครับยกติดเสียงก่อนแล้วกันครับ